ลองเครื่องแกงใต้ของเอกชัยคืออร่อยมากมีคนซื้อมาฝากพ่อบ้านถูกใจสุดๆเรากับพ่อบ้านเป็นคนใต้นี่เป็นคนใต้ที่แรงใต้ไม่ค่อยชอบ และได้กะปิใหม่มาด้วยอร่อยมากอะมันหวานเบสิกกับข้าวบ้านเราก็คือต้องมีไข่เจียวและไข่ดาวค่ะยืนพื้นก่อนวันนี้พ่อบ้านจัดเต็มกินไข่ทั้ง3ฟองเริ่มเลยเอาจริงเราก็เป็นคนใต้แต่เราไม่ค่อยกินอะไรแบบนี้เท่าไหร่ส่วนพ่อบ้านก็คือเด็กตายในม่องทุกใจเขาแหละเด็กตายฮาดใหญ่เป็นไงบ้าง พูดน่าเกลียดมากเลยพ่อบ้านชมใหญ่เลยว่ากะปิหวานมากเปิดโอกาสให้แคบอีกรอบมันเลิศจริงนะมีพริกไทยในเครื่องแกงด้วยแกคือมันแปลกสำหรับเราอะวันนี้ปรุงน้อยมากใส่แค่ฮอนดาชิน้ำตาลแล้วก็น้ำปลานิดนึงคนทุกอย่างให้เข้ากันคือโจบความเลิศของเครื่องแกงและกะปิคือไม่ต้องปรุงอะไรมากก็อร่อยยกให้เป็นสิ่งที่ต้องซื้อติดบ้านในปีนี้เลยใครยังไม่เคยลองเธอพลาดมากไปลองด่วนจ้ะ